โรงเรียนบ้านดงหมากไฟศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ 2 อำเภอโพนทรายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101 เขต 2 ขอเสนอการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนรักสิ่งแวดล้อม ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาในสภาวะการปัจจุบัน ปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นปัญหาที่สำคัญในโลกปัจจุบันซึ่งเป็นผลโดยตรงจากการกระทำของมนุษย์อันเนื่องมาจากความต้องการพื้นฐานและความต้องการความสะดวกสบายในด้านต่างๆกระตุ้นให้มนุษย์พัฒนาความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และวิทยาการในการนำทรัพยากรธรรมชาติใช้อย่างสะดวกสบายและง่ายยิ่งขึ้นจากที่มาและความสำคัญดังกล่าวโรงเรียนบ้านดงหมากไฟจึงมีความสนใจศึกษาแนวทางในการพัฒนาโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนเพื่อบรรลุเป้าหมายของสิ่งแวดล้อมศึกษาในการเสริมสร้างเยาวชนของชาติให้มีความรู้ความเข้าใจเกิดความตระหนักค่านิยมเจตคติและทักษะในการป้องกันและแก้ไขปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นให้บรรเทาลงและพร้อมที่จะร่วมมือกันพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมของประเทศให้มีความสมดุลและยั่งยืนตลอดไปวัตถุประสงค์ตามโครงการโรงเรียนรักสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนบ้านดงหมากไฟเพื่อศึกษาสภาพความพร้อมในการเป็นโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อศึกษาปัจจัยสนับสนุนการเป็นโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อศึกษาแนวทางในการพัฒนาโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนของโรงเรียนบ้านดงหมากไฟตามกรอบของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกรอบแนวคิดของการศึกษาการศึกษาแนวทางในการพัฒนาโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนโรงเรียนใช้กรอบการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมศึกษาของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นฐานโดยใช้หลักการ 3R พันธกิจทั้ง 4 ด้านมีดังนี้ด้านนโยบายสิ่งแวดล้อมจะทำหลักสูตรสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติให้กับนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียนส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานและทรัพยากรธรรมชาติโดยเน้นกระบวนการเรียนรู้เพื่อการจัดการที่ถูกต้องส่งเสริมการอบรมเพื่อสร้างจิตสำนึกแก่ครูนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนส่งเสริมระบบการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นการปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานในการนำความรู้เพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อมของชุมชนด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้หลักสูตรสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนมีการจัดการความรู้เน้นกระบวนการมีส่วนร่วมของสมาชิกในโรงเรียนและชุมชนมุ่งเน้นการเรียนรู้แบบผู้เรียนเป็นศูนย์กลางพัฒนาการคิดอย่างมีวิจารณญาณและทักษะกระบวนการคิดเชิงระบบบูรณาการประเด็นท้องถิ่นเข้าสู่หลักสูตรและกิจกรรมการเรียนรู้ส่งเสริมให้สมาชิกในโรงเรียนและชุมชนคิดค้นนวัตกรรมในการจัดการและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมโรงเรียนเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้ให้เกิดการพัฒนาชุมชนการจัดการเรียนรู้แบ่งออกเป็น 5 ฐานดังนี้ฐานที่ 1 ลดขยะลดโลกร้อนฐานที่ 2 เรียนรู้พลังงานค่ะหนูเป็นตัวแทนกลุ่มที่10วันนี้จะมานำเสนอแนวทางการอนุรักษ์พลังงาน 1. ไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำ 2. ไม่ทำลายป่า 3. ไม่เผาป่า 4. เปิดแล้วปิดไฟหลังใช้งานแล้ว 5. ปิดก๊อกน้ำทุกครั้งหลังจากที่ใช้แล้วขอบคุณค่ะฐานที่ 3 สืบค้นระบบนิเวศหนองคูฐานที่ 4 เรียนรู้ 3R Reduce ลดการใช้น้อยลง Reuse นำกลับมาใช้ซ้ำ Recycle นำกลับมาใช้ใหม่นำหลักการ 3R มาออกแบบเพื่อประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้ฐานที่ 5 สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนการจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนมีความครอบคลุมด้านต่างๆของโรงเรียนทั้งนี้เพื่อเอื้อให้เกิดการเรียนรู้ได้ฝึกฝนการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้อย่างต่อเนื่องเช่นการจัดการขยะการจัดการน้ำการใช้พลังงานการบริโภคอาหารและเครื่องดื่มที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพด้านการมีส่วนร่วมและเครือข่ายสิ่งแวดล้อมการพัฒนาโรงเรียนสู่โรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาบรรลุผลเนื่องจากการมีส่วนร่วมภายในโรงเรียนการมีส่วนร่วมระหว่างโรงเรียนกับชุมชนซึ่งชุมชนในที่นี้หมายถึงครอบครัวของนักเรียน
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กร และกลุ่มต่างๆ หน่วยงานทุกภาคส่วนที่มีส่วนสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียน และการจัดกระบวนการเรียนรู้ ความสัมพันธ์ที่เกื้อกูล การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันอย่างต่อเนื่อง จนนำไปสู่การพัฒนาเป็นเครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะส่งเสริมกระบวนการทำงานของทุกฝ่าย ผลการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนรักสิ่งแวดล้อม มีการกำหนดนโยบายปรัชญาของโรงเรียน โดยโรงเรียนได้ให้ความสำคัญกับการดำเนินงาน เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมศึกษา มีการจัดทำแผนและโครงการประจำปีของโรงเรียน และได้ให้ความสำคัญในการจัดกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมตามแผนและโครงการตลอดจนได้มีการจัดทำหลักสูตรสิ่งแวดล้อมศึกษา เป็นแผนหลักสูตรบูรณาการสอดแทรกทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ โรงเรียนมีแนวทาง การจัดกระบวนการเรียนรู้โดยการสอดแทรกในแผนการจัดการเรียนรู้ในกลุ่มสาระ มีการบูรณาการการเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมในกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดกิจกรรมเกี่ยวกับทักษะในการปฏิบัติ และการดำรงชีวิตในด้านความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม ได้มีการกำหนดยุทธศาสตร์ด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมอยู่ในวิสัยทัศน์ของโรงเรียน และส่งเสริมให้เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียน และโรงเรียนมีกฎระเบียบในการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน การมีส่วนร่วมและเครือข่ายสิ่งแวดล้อมศึกษา โรงเรียนมีการนำชุมชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มามีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรการเรียนการสอน มีการจัดกิจกรรม ซึ่งมีคณะครูเป็นแกนนำและตัวแทนชุมชน องค์กร และตัวแทนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีการนำปราชญ์ท้องถิ่น ด้านสิ่งแวดล้อมมาให้ความรู้กับทางชุมชน จากผลการดำเนินงานตามภารกิจทั้ง 4 ด้านดังกล่าว โรงเรียนบ้านดงหมากไฟมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ปณิธานในการทำงานคือ สืบสานพระราชปณิธาน สานใจรักสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลีกเลี่ยง ลด ละเลิก การใช้ขยะ ก้าวสู่โรงเรียนแห่ง Zero Waste